อดดูหนังมาหลายวันนะคะ ก็กล่องสัญญาณทีวีดิจิตอลพังไปแล้วนะคะ อันนี้ขอรีวิวกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลอันใหม่หน่อยแล้วกัน ก็ตัดสินใจนานอยู่นะว่าจะเอาทีวีเครื่องใหม่เลยหรือว่าจะซื้อกล่องมา ก็คิดไปนะ คิดติ๊กตอกอยู่นะ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ ซื้อกล่องแล้วกันเนาะ